ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่งานอย่างเป็นทางการนะครับงานในค่ำคืนนี้นะครับมีชื่อว่าชาติโกโอเพนช็อปนะครับก็ลำดับต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการอัญเชิญต้อนรับเพื่อนผู้อ่านนะครับโดยนายมุฮัมมัดพิกรีสามัคนะครับนักศึกษาสาขาอัลกุรอานและสุนนะห์นะครับขอบคุณครับالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال الله عز وجل: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ولا تخاطبني واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين صدق الله العظيم สุลต่านอาซิมนะครับก็จะตลอดค่อยรันนะครับในฟิกรีสามะนะครับแล้วก็ลำดับต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นการบรรยายหัวข้อรักต่างศาสนานะครับเรามีข้อสงสัยว่าต่างศาสนาจะรักกันได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาหาคำตอบในการบรรยายหลังจากนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญอาจารย์บับเลียบดุลรอห์มานนะครับบรรยายหัวข้อรักต่างศาสนาครับขอเรียนเชิญครับ Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah นะครับก่อนอื่นก็ขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็นะครับขอบคุณคุณแม่ของน้องอะไรนะผมก็จำชื่อชาโชติกาอะไรนะแพรวาใช่ไหมฮะตลอดคุณน้าด้วยนะครับผมจะพยายามหลีเสียงไม่ให้เต็มสปีดที่สุดกลัวคุณแม่จะตกใจนะว่าให้มันก่อม็อบอะไรกันหรือเปล่านะเพราะปกติผมเสียงดังนะแต่ไม่มีอะไรชาลอนะครับแล้วก็แจ้งข่าวดีนะครับพี่น้องว่าเวลาเราเปิดมัจลิสนี้รักต่างศาสนาปล่อยเฟซไลฟ์ออกไปนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องก็ทักมาว่าผมกำลังอยากจะเข้ารับอิสลามนะก็ขอร้อยความสำเร็จนะครับพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ผมมีเวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับอินชาอัลลอฮ์นะน้องๆด้วยเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสซักถามด้วยนะหายใจหอบนิดนึงนะพี่น้องเพราะลงจากกรุงเทพก็เหยียบเครื่องก็เหยียบรถมานี่เลยนะความรักต่างศาสนาจริงๆถ้าคนไม่รู้จักอิสลามเนี่ยแล้วไปเจอมุสลิมที่อยู่ในหลักการนะฮะเขาก็อาจจะมีความสงสัยว่า
ทำไมอิสลามห้ามมีความรักหรือเปล่าเพราะเวลาเปิดไปเจอบรรยายระบบแฟนมหันตภัยในศาสนาเนี่ยอิสลามไม่มีระบบแฟนแบบเนี้ยและเกิดคำถามจากคนที่ไม่ใช่มุสลิมว่าและตกลงอิสลามเนี่ยเขาไม่ให้คนรักกันหรือว่ายังไงผมก็เลยตอบแบบตรงๆและก็ง่ายๆเข้าใจง่ายที่สุดนะครับว่าอิสลามส่งเสริมความรักไม่ว่าจะเป็นรักระหว่างเพื่อนความรักของหนุ่มสาวเนี่ยอิสลามก็ส่งเสริมแต่ให้ไปในทางที่ถูกต้องผมถามคุณพ่อคุณแม่หลายท่านตลอดจนคนในฟังบรรยายก็หลายท่านเขาบอกว่าทำไมอิสลามความรักของอิสลามแล้วบอกว่าห้ามมีแฟนห้ามคบกันห้ามอะไรต่างๆผมบอกเอาไหมครับลูกสาวเราที่ประคบประหงมมาตั้งแต่เล็กเนี่ยยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลี้ยงดูทั้งหมดวันหนึ่งเนี่ยเมื่อลูกสาวเราโตขึ้นถูกผู้ชายคนไหนก็ไม่รู้เดินเข้ามาแล้วก็จูงมือลูกสาวเราอยู่ๆมันพาไปเที่ยวถ้ามันตกลงและคลิกกันได้บางทีมันพาไปอยู่ด้วยกันเลยคุณแม่รับได้ไหมครับบอกคุณพ่อรับได้ไหมผู้ปกครองรับได้ไหมเขาบอกรับไม่ได้ผมถามกลับว่าแล้วตอนแรกบอกไม่ใช่หรอว่าเวลาเด็กมันชอบพอมันเป็นแฟนกันมันก็ใช้ระบบดูแลกันและกันปากเราพูดว่าไม่เป็นไรแต่ใจลึกๆไม่มีผู้ใหญ่คนไหนยอมรับระบบนี้โดยเด็ดขาดอิสลามจึงมีทางออกว่าเมื่อมีความชอบพอและเมื่อมีหัวใจในความรักมานิสตาตาอามินกุมุลบะดังนั้นเยาวชนเอ๋ยใครในหมู่พวกเจ้ามีความสามารถสุขภาพร่างกายสมบูรณ์มีสตังค์ในการเลี้ยงภรรยาได้ฟัลยะตะซะวะจงแต่งงานคนตกใจเลยนะครับเวลาเราบอกน้องๆเยาวชนวัยรุ่นหนูผมเรียนมหาวิทยาลัยหนูเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ค่ะอาจารย์จะแต่งงานแล้วเหรอคะอาจารย์ผมบอกว่าแล้วแปลกไหมครับเวลาออกไปข้างนอกบอกอิสลามส่งเสริมให้วัยรุ่นแต่งงานผมบอกว่าอิสลามส่งเสริมให้แต่งงานที่ถูกต้องกับอีกบางประเภทและบางคนส่งเสริมให้เราเซฟเซ็กท่านเอาอะไรแสดงว่าจะมีสัมพันธ์ทางเพศอะไรก็ได้รณรงค์ไม่ให้ท้องแค่นั้นเองกับคนคนหนึ่งที่กล้าเข้าไปหาผู้ปกครองเขาและบอกว่าผมรักลูกแม่นะผมรักลูกพ่อนะผมอยากจะสู่ขอพี่น้องที่รักนี่คือหัวใจและทางออกที่สวยที่สุดของศาสนาแล้ววันนี้คำถามว่าเมื่อมีความรักหัวใจบังคับไม่ได้นะครับน้องๆบางทีเราดูนะผู้หญิงสวยมากครับผู้ชายนี่ไม่ใช่ไม่หล่อแต่มันเกินคำว่าหล่อไปแล้วเรานึกในใจมันเอาได้ยังไงวะเนี่ยขอโทษนะผมพูดแบบวัยรุ่นไหนไม่ทำไมมันชอบผู้ชายคนนี้สุดท้ายพี่น้องที่รักเรื่องของหัวใจไม่มีใครบังคับได้ท่านนบีจึงดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับว่าลาตุอาคิดนีฟีมาทัมลิกุวะลาอัมลิกุอย่าเอาโทษกับข้าพระองค์เลยยาอัลลอฮ์ในสิ่งที่พระองค์ดูแลไม่ใช่ฉันดูแลหัวใจวันนี้จะรักจะชอบพอใครเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอนาคตใครจะเป็นเจ้าสาวใครจะเป็นเจ้าบ่าวใครจะเป็นคู่ของเราไม่รู้เลยและก็เป็นไปได้ที่วันหนึ่งคนมุสลิมจะชอบกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมและอิสลามห้ามไหมครับถ้าวันนี้เราบอกว่าอิสลามห้ามเขาไม่ใช่มุสลิมนะรักยังไงชอบยังไงท่านต้องตัดใจแล้วก็ห้ามโดยเด็ดขาดบอกว่าถ้าอิสลามสอนแบบนี้นะครับพี่น้องผมเชื่อว่าหลายอย่างฝืนธรรมชาติความเป็นคนในปัจจุบันทันทีอัลลอฮ์ผู้เป็นเจ้ารู้ดีว่าหัวใจมนุษย์และความรักความสัมพันธ์ความผูกพันเนี่ยบางครั้งมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและมันก็จะข้ามไปได้ด้วยในระหว่างกับคนที่ไม่ใช่มุสลิมแต่อิสลามขออย่างเดียวเองพี่น้องบอกว่าลาตันกิฮุลมุชริกาตฮัตตายุมินอย่าแต่งงานนะ
กับหญิงที่เป็นมุชริกหญิงที่ยังไม่เข้ารับอิสลามจนกว่านางจะอีหม่านก่อนมีคนถามขึ้นมาทันทีเลยนะครับว่าแล้วความรักกับความศรัทธาล่ะอาจารย์ผู้หญิงคนนี้รักผมแต่ถ้าเขาไม่เข้ารับอิสลามผมจะอยู่กับคนที่รักผมและผมรักเขาไม่ได้เลยครับอาจารย์ผมก็จะตอบว่าถ้าจะอยู่ก็อยู่ได้แต่ลองคิดดูนะครับว่าบุคคลระหว่างเรามนุษย์กับมนุษย์เนี่ยเขารักเราได้วันหนึ่งความรักเนี่ยมันอิดโรยแล้วมันจะร่วงโรยลงไปเรื่อยๆได้แต่ถ้าวันนี้มีบางอย่างมาควบคุมในระหว่างคนสองคนสิ่งนี้แหละครับที่จะประคองชีวิตคู่ให้เดินต่อไปอย่างบารอกัตได้เราเรียกมันว่าศาสนาบอกจนกว่านางจะอีหม่านนะแสดงว่าถ้าคนคนหนึ่งรักอัลลอฮ์ยังไม่ได้เขาก็จะรักเราไม่ได้หรือถ้าเขารักอัลลอฮ์ได้ท่านต้องถามตัวเองว่ารับต่อได้ไหมในสิ่งที่จะตามมาในอนาคตข้างหน้าหลายเคสเกิดขึ้นนะครับพี่น้องที่รักผมไม่รู้จักสนิทสนมกับใครเป็นส่วนตัวทั้งสิ้นอันนี้เนี่ยผมเรียนมาพุทธบ้านนิกาเลยนะเพราะไอ้น้องฮาดีเนี่ยโทรผมตั้งแต่ก่อนแต่งงานเลยนะอาจารย์มาพุทธบ้านนิกาหน่อยบอกแล้วก็คือรู้จักกันอันทำไปแล้วพอสมควรบอกดีได้แต่งกับใครอ่ะแกบอกว่าคนวารับที่เรียนกุลียะนะชื่อแพรวาจะรู้จักไหมไอ้ผมถ้าผมรู้จักนี่ก็แปลกมากน่าแสดงว่าอาจารย์มันไปส่องเฟซอะไรใครหรือเปล่าแต่ใครได้ข่าวมันทำเลยแหละเพราะวงการนี้ไม่ใช่กว้างหรอกครับบอกทำเลยแหละบอกอาจารย์มาพุทธบ้านหน่อยติดงานอัลลอฮ์ประสงค์ให้มาวันนี้บอกเมียพุทธบ้านนิกาเลยรอบสองแต่ไม่ใช่แต่งอีกรอบนะครับเมียนิกาเนี่ยพุทธบ้านให้รอบสองเลยว่าเราพี่น้องเวลาเราชอบคนที่ไม่ใช่มุสลิมบอกอันดับแรกปูพื้นเลยนะครับว่าให้เขารักและศรัทธาในอิสลามก่อนเวลาคนจะเข้ารับอิสลามมีสองประเภทนะฮะหนึ่งเข้าก่อนแต่งกับสองเข้าหลังแต่งเข้าก่อนแต่งเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่บางคนเข้าหลังแต่งก็จะถูกสบประมาทหลายข้อหาอันนี้พูดแบบน้องๆกับพี่เลยนะไอ้นี่มันเข้าจะเอาเมียจ้ะไอ้นี่มันเข้าเพื่อจะแต่งงานมันไม่ได้ศรัทธาจริงๆพี่น้องคำพูดนี้เป็นคำพูดต้องห้ามโดยเด็ดขาดเมื่อใดคนหนึ่งกล่าวว่าศรัทธาในอัลลอฮ์ศรัทธาในตัวท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหน้าที่เราคือยอมรับในสิ่งที่เขากล่าวเรื่องในหัวใจระหว่างเขากับอัลลอฮ์วันนี้ผมชื่นชมหนึ่งอย่างกับน้องชายผมคนนี้แข็งแกร่งมากมุสลิมที่อยากจะแต่งงานกับหญิงที่ไม่ใช่มุสลิมถ้าเข้มแข็งไม่พอท่านแต่งไม่ได้โดยเด็ดขาดเชื่อหรือไม่ครับเคยสอนกุรอานเด็กไหมครับมานั่งจับและสอนบอกนี่อันนี้นี่บานี่ตานี่อ่านนี่อ่านอีบอกนี่อ่านอูพี่น้องเด็กเราเจอเนี่ยเวลาสอนกิราตีเวลาสอนกุรอานเจอเด็กประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อวันมักกะเลมเอชาผมไม่ชั่วโมงครึ่งและไม่ใช่เจอคนนี้คนเดียวเด็ก10 คนแล้วต้องสอน10เอาละเด็กคนนี้ขี้เกียจอ่านไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผ่านแล้วเด็กคนอื่นมาต่อเวลาเราสอนถามครูกุรอานจริงๆที่เคยสอนเด็กอารมณ์เคยขึ้นไหมครับมีไหมฮะหรือนิ่งตลอดท่านนิ่งตลอดได้ท่านคือสุดยอดของครูเดี๋ยวขึ้นไปน้องถ้าบางคนเบรกไม่อยู่นี่ไปเลยพี่น้องแล้วค่อยขอมาอัพกันทีหลังไปเลยพี่น้องเจอเด็กสอนกุรอานที่ยังอ่านไม่เป็นเลยชั่วโมงครึ่งอยู่กับเขาเราเครียดและลองคิดสิครับว่าคนหนึ่งไม่รู้จักอะไรเลยเกี่ยวกับอิสลามและต้องมาอยู่กับท่าน24 ชั่วโมงถ้าคนใจไม่เข้มแข็งพอแต่งงานกับมุอัลลัฟไม่ได้
เดียวพอท่านรับอามานะห์ที่ยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้โดยเด็ดขาดนี่คือของขวัญอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ให้ท่านนี่คือสิ่งมหาศาลที่อัลลอฮ์ส่งคนนี้มาให้แล้วเพื่ออะไรครับพี่น้องรักได้ดูแลได้แต่งงานได้อยู่ด้วยกันได้อย่างเดียวสำคัญที่สุดจงอีหม่านต่ออัลลอฮ์ก่อนเป็นอันดับแรกรักไม่มีพรมแดนแน่นอนรักไม่มีขอบเขตของเขาเรียกอะไรนะระหว่างประเทศแต่รักต้องมีศาสนาแต่รักต้องมีแนวทางแล้ววันนี้เวลาคนแต่งงานกับพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมอันนี้เนี่ยเคสผู้ชายแต่งกับผู้หญิงลำบากแล้วนะครับพี่น้องประมาณ 10%ถ้าผู้หญิงมุสลิมนี่น้องๆตาทุกคนนะได้กับผู้ชายที่ไม่ใช่มุสลิมเธอต้องลำบากอีก 80%เพราะอะไรรู้ไหมครับ power ผู้หญิงไม่เหมือนกับผู้ชายอันนี้เตือนเลยอันนี้เตือนนะครับน้องๆว่าผู้ชายเวลารักกับคนไม่ใช่มุสลิมเป็นผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อผู้หญิงมาต่ออัดมาอยู่กับเราแล้วเนี่ยส่วนมากจะต่ออัดสามีผู้ชายจะมี power ในเรื่องของนาฟะกอในเรื่องค่าใช้จ่ายแต่เวลามุสลิมชอบกับคนต่างศาสนาที่ไม่ใช่มุสลิมผู้ชายเนี่ยเขามี power มากกว่าเราลองดูสิครับอัลลอฮ์อนุมัติหญิงอาลีกิตาบให้แต่งกับมุสลิมได้แต่ไม่อนุมัติให้ชายอาลีกิตาบแต่งงานกับหญิงมุสลิมเพราะอะไรเพราะสายเลือดลูกจะตามพ่อและผู้หญิงมีความอ่อนแอมากกว่าผู้ชายถ้าได้คนมุฮัลลับมาและเขาไม่เอาอิสลามจริงๆผู้หญิงเนี่ยจะเสียมากกว่าผู้ชายได้ผู้หญิงเลยเตือนบอกว่าเอาแหละครับวันนี้อันดับแรกอยู่ด้วยดีมีอีหม่านก่อนอันดับแรกจงสอนเขานะครับเขาเป็นน้องใหม่เขายังใหม่ในศาสนาแล้วเวลาใหม่ในศาสนาเราจะทำยังไงพี่น้องสอนเหมือนนบีสอนคนมุฮัลลับและเขารักอิสลามพี่น้องใจเขารักอัลลอฮ์อยู่แล้วอินชาอัลลอฮ์ใจเขารักอัลลอฮ์อยู่แล้วและเขามาเปล่าเปลี่ยวเขาตัวคนเดียวเขามาอยู่กับเราโดยที่เขาจากบ้านจากพ่อจากแม่จากความสบายก็หมดมาอยู่กับเราเนี่ยอามานะห์อย่างหนึ่งเวลาเรามีความรักและเราแต่งกับคนต่างศาสนาแล้วว่าอาชิรูฮุนนบิลมารูฟจงอยู่กับพวกนางด้วยดีพี่น้องทำร้ายผู้หญิงมุสลิมที่เป็นภรรยาเราที่นางเป็นมุสลิมเดิมๆและเราทำร้ายให้เขารู้สึกเสียใจก็ผิดแล้วแต่วันหนึ่งถ้าผู้ชายทิ้งผู้หญิงคนนี้ยังไงเขาก็ยังอยู่ในศาสนานี้แต่ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้จักอะไรเกี่ยวกับอิสลามเลยแต่งงานกับผู้ชายมุสลิมแล้วถ้าผู้ชายปฏิบัติไม่ดีจนเขาเสียใจแล้วถ้าผู้ชายไปทิ้งว่าง่ายๆ2 กระทงนะครับพี่น้อง1ในการข่มเหงสตรี2ถ้าเขากลับไปเป็นเหมือนเดิมท่านจะรับผิดชอบยังไงและ3ถ้ามีลูกและเขาเอาลูกกลับหมดท่านจะตอบกับอัลลอฮ์ยังไงในวันเกียรตินี่คือสิ่งที่เราต้องตระหนักรับเขามาแล้วต้องดูแลให้ดีที่สุดในชีวิตนะแต่ถ้าดูแลดีได้มาชาอัลลอฮ์นี่คือการขยายและคือการด่าว่าอิสลามที่ยิ่งใหญ่มากๆขอโทษนะครับคุณแม่อยู่จังหวัดอะไรนะศรีสะเกษใช่ไหมครับนี่บอกศรีสะเกษใช่ไหมฉันว่าผมจะไปนะที่อีสานเราก็ไปเหมือนกันนะอีสานผมยอมรับอย่างหนึ่งมุสลิมไม่ค่อยมีได้และถ้าจะมีนะอัลลอฮ์อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนบ้านหนึ่งไปบ้านหนึ่งเป็น100 กิโลไปเยี่ยมบางทีนะพี่น้องจะไปเยี่ยมเพื่อนเนี่ยนะเพื่อนมี4 คนเยี่ยมวันเดียวเลิกเลยไปเยี่ยมมันคนเดียวเนี่ยครับไปกินเหนียวหัดใหญ่แล้วตีกลับมาแล้วตีไปลำตายรอบเหนื่อยตายเลยอิสลามน้อยมากแต่ก็อยู่แบบกระจายกันพี่น้องวันหนึ่งอัลฮัมดุลิลลาห์อาดีกับดูชื่อแพรวาใช่ไหมครับผมก็ไม่ถนัดเรียกชื่อนี้นะไม่เป็นไรเรียกแพรวาก็ได้นะ
นิกาไปแล้วถ้าอยู่ในศาสนาท่านดูแลได้อย่างดีพี่น้องวันหนึ่งถ้าไม่ได้อยู่ที่ใต้และกลับไปอยู่ที่นู่นออกลูกออกหลานมีทายาทออกมาอีกเป็น10เป็น100คนนั่นคือการดาวะอิสลามที่ยิ่งใหญ่มากนั่นคือการขยายที่สวยงามมากๆแต่ผมจะบอกว่าอัลลอฮ์สั่งใช้ให้อยู่ด้วยดีนะครับสอนอิสลามกับคนต่างศาสนาเอาหลักที่นบีสอนและนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนกับท่านมุอาซบินญะบัลรอฎิยัลลอฮุอันฮุยัสซิรุวะลาตุอัสซิรให้ง่ายนะอย่าสอนให้ยากทุกคนชอบความง่ายจริงๆนะวัยรุ่นอย่างเราเวลาอยู่หอให้ออกเดินมากินจัมโบ้กับเทน้ำร้อนใส่มาม่าเลือกอะไรนั่นแหละเทน้ำร้อนใส่มาม่าตักแป๊บเดียวกินได้เลยอิ่มเหมือนกันอันตรายพอๆกันเลยครับพี่น้องน้ำอันตรายก็นั่นแหละบางคนบอกว่ามึงกินอย่างนี้อันตรายมึงกินจัมโบ้อันตรายเหมือนกันเส้นเดียวกันแต่ความง่ายบอกอิสลามทำยังไงอ่ะบอกให้ความง่ายแก่เขาสอนให้เขารู้สึกว่าอิสลามคือวิถีชีวิตเขานะครับอยู่ตรงนี้นะพี่น้องให้ความรู้แก่ศาสนาให้อีมานแก่เขาผมประทับใจผู้หญิงมุอัลลัฟคนหนึ่งแต่อายุเยอะแล้วนะอายุเยอะแล้วผู้หญิงมุอัลลัฟหรือผู้หญิงที่เป็นมุสลิมใหม่ครั้งหนึ่งในขณะที่เราบรรยายผู้หญิงคนนี้ยกมือขึ้นแล้วบอกอาจารย์ครับหนูขอถามหน่อยบอกจะถามอะไรครับเชิญเลยบอกว่าหนูเป็นมุอัลลัฟเป็นมุสลิมใหม่อยากจะถามว่าถ้าหนูจะกลับไปเป็นศาสนาเดิมและเอาลูกๆกลับไปด้วยสามีหนูจะต้องรับบาปไหมเราได้ยินอย่างนั้นนะครับพี่น้องเราก็ตกใจเราทำไมเขาถามแบบนั้นบอกเกิดอะไรขึ้นครับหนูแต่งงานกับสามีมา9 ปี9 ปีนะครับสามีไม่เคยสอนหนูเรื่องละหมาดเลยสามีไม่เคยอบรมไม่เคยสั่งใช้ไม่เคยคุยเรื่องศาสนาไม่เคยเป็นแบบอย่างให้ภรรยาเลยจนวันหนึ่งเพื่อนบ้านที่เป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ยสอนหนูให้ละหมาดหนูก็ละหมาดสังเกตง่ายๆนะครับว่าคนทุกคนมีฟิตเราะห์ที่อยากเข้าใกล้อัลลอฮ์ทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหนูละหมาดขณะที่หนูละหมาดอยู่สามีหนูกลับมาครับเวลาเขาเห็นหนูละหมาดคำถามที่เขาพูดกับหนูว่าขอโทษนะครับบอกเล่นอะไรอยู่ถ้าพูดภาษามาลายูบอกมึงทำไมโป้ตัวถ้าพูดภาษาชาวบ้านอีกมันแซวไปมึงเล่นอะไรของมึงอยู่นะพี่น้องพูดอย่างนี้นะครับชนภรรยาบอกเจอไปอย่างนี้สุดท้ายผมบอกว่าถ้ากลับไปสู่ศาสนาเดิมและก็เอาลูกกลับด้วยสามีจะรับเต็มอาจารย์ครับหนูถามไปอย่างนั้นเลยครับอาจารย์ปัจจุบันหนูเลิกแล้วกับสามีและหนูตั้งใจว่าจะอยู่ในศาสนานี้จนวันตายหนูถามไปอย่างนั้นเลยอาจารย์เพราะใจหนูว่าเขาไม่ได้เข้าอิสลามเพราะรักสามีอีกต่อไปแล้วสามีไม่ได้สอนศาสนาเขาแต่อัลลอฮ์ให้ความรักในศาสนาแก่หญิงมุอัลลัฟคนนี้จนตั้งเจตนาเขาจะอยู่ในศาสนานี้และส่งลูกๆเรียนศึกษาอิสลามตลอดชีวิตของเขาพอเจอแบบนี้พี่น้องครับเรามีคู่เรามีคนรักที่เป็นต่างศาสนาผมบอกแล้วว่าอยู่ด้วยดีนะอันดับแรกแล้วสองจงเป็นแบบอย่างที่งดงามกับคนต่างศาสนาโดยเฉพาะเครือญาติของคนที่เป็นแฟนเราผมทับศัพท์ว่าแฟนเข้าใจนะครับเพราะผมจะไม่เรียกคำว่าภรรยามันดูแก่เกินไปนะเรียกแฟนสวยงามญาติแฟนเรามีเคสหนึ่งเกิดขึ้นอันนี้ผมบอก
ผู้ชายคนหนึ่งได้ผู้หญิงไม่ใช่มุสลิมแต่งงานกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่อิสลามพี่น้องชายคนนี้นะครับพี่น้องที่รักแต่งงานกับภรรยาแล้วสิ่งหนึ่งที่เขาไม่หยุดนั่นคือการที่เขากลับไปเยี่ยมบ้านภรรยาเป็นประจำกลับไปเยี่ยมบ้านแล้วไปทำอะไรอะครับไม่ได้ไปบอกว่าแม่เป็นมุสลิมเถอะเปล่าแม่มาเป็นอิสลามเถอะเปล่าสิ่งที่เขาทำนะพี่น้องกลับไปบ้านพูดคุยทักทายปฏิบัติเหมือนกับเขาเนี่ยเป็นลูกของแม่คนนี้จริงๆเลยจนสุดท้ายพี่น้องที่รักแม่พ่อครอบครัวเขากล่าวชาดารับอิสลามทั้งหมดเลยบอกเกิดได้ยังไงอะพี่น้องไม่ได้บอกเขาแต่แบบอย่างวันนี้นะครับเรารักคนต่างศาสนาสำคัญที่สุดแบบอย่างที่เราทำให้เขาเห็นอิสลามไม่ใช่ส้มบางมดอิสลามไม่ใช่บูดูสายบุหรี่อิสลามไม่ใช่ข้าวเกรียบนาราไม่ต้องโฆษณาไปน้องไม่ต้องโฆษณาอิสลาม is the best ไม่ต้องเขียนอิสลามไม่ต้องบอกไปน้องของไม่ดีเขาโฆษณาเยอะแต่ของแท้ไม่ต้องโฆษณารถ BM โฆษณาไหมในตลาดไม่ค่อยโฆษณาเลยออกทีคันเป็น10 ล้านคนยังซื้อเลยของดีไม่ต้องโฆษณาเยอะเหมือนผู้หญิงเราของดีจริงไม่ต้องโพสเยอะพอลงโซเชียลบ่อยๆรู้แต่ครับของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องเขาเรียกว่าเซลล์ของดีไม่ต้องโฆษณาไปน้องบอกมุสลิมว่าปิดหมดเลยใส่ฮิญาบไม่มีใครเห็นเลยบางคนใส่นิกอบอีกเครียดเลยแล้วใครจะขอหนูอาจารย์บอกไม่ต้องเครียดของดียังไงคนก็เจอพี่น้องกล้วยไม้ป่าอยู่ในเขาตั้งลึกคนจะไปเอามาได้เลยแล้วคนดีๆพี่น้องเดินบนดินเราให้ดีจริงแต่ครับยังไงก็ถึงอินชาอัลลอฮ์บอกว่าแบบอย่างที่งดงามมีพลังมากในการที่จะสอนคนที่เป็นภรรยามีเคสหนึ่งเกิดขึ้นนะผมได้รับอินบ็อกซ์ข้อความทางเพจกับพี่น้องท่านหนึ่งบอกว่าอาจารย์ครับลูกผมเข้ารับอิสลามแล้วผมเห็นพฤติกรรมลูกผมนี่เปลี่ยนตอนแรกเราก็ตกใจครับพี่น้องมันเปลี่ยนยังไงผมเห็นพฤติกรรมลูกผมนี่เปลี่ยนเลยอาจารย์จากคนเคยเที่ยวจากคนเคยไม่เอาอะไรเลยในชีวิตสุดท้ายพฤติกรรมลูกผมเปลี่ยนเลยเหมือนผู้หญิงนะครับพี่น้องก่อนรับอิสลามบางทีเราใส่กางเกงสั้นบ้างเราเปิดผมเราเปิดเอาเราเปิดทั้งหมดเวลารับอิสลามปั๊บปิดหมดเลยบอกพฤติกรรมลูกผมเปลี่ยนอาจารย์เลยอยากถามอาจารย์ว่าผมเนี่ยอยากจะศึกษาอิสลามเพื่ออะไรพี่น้องอยากจะรู้ว่าอะไรทำให้พฤติกรรมลูกของผมเปลี่ยนไปไม่ต้องโฆษณาเลยครับอิสลามวันนี้เราบอกว่าเราอยู่กับคนต่างศาสนาไม่ว่าจะเป็นพ่อตาเราจะเป็นแม่ยายเราจะเป็นใครก็แล้วแต่พี่น้องต่างศาสนาเรารักเขาได้เราแต่งได้อย่างเดียวกำหนดขอบเขตอีหม่านต่ออัลเลาะห์นะรักบังได้แต่สำคัญที่สุดถ้าไม่รักอัลลอฮ์เราอย่ารักกันเลยดีกว่าพี่น้องถ้าไม่รักอัลลอฮ์เราอย่ารักกันเลยเพราะเมื่อใดผู้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเรารักไม่ได้อย่าหวังนะครับว่าผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งจะปฏิบัติดีกับเราเป็นไปไม่ได้เลยเด็ดขาดวันนี้เลยก็บอกว่ารักต่างศาสนาพี่น้องที่รักครับเรารักได้แต่เงื่อนไขเดียวสำคัญมากๆอีหม่านที่ชัดเจนและแบบอย่างที่งดงามและสำคัญที่สุดอย่างที่3เดี๋ยวผมจะได้คำถามด้วยนะครับคนรอบข้างอย่าทิ้งเขานะครับอย่าทอดทิ้งคนมุอาลัฟโดยเด็ดขาดผมเจอเคสหนึ่งเกิดขึ้นที่กรุงเทพ
เรารู้จักกับครอบครัวหนึ่งไปน้องที่รักโต๊ะหรือว่าย่าใช่ไหมย่าเป็นมุอัลลัฟลองคิดแล้วกันว่าเขาอิสลามนานแล้วกี่ปีมีลูกมีหลานมีเหลนผมจำได้ว่าตอนผมอยู่หมู่บ้านนั้นเราเคยไปละหมาดกับหลานๆเขาวันหนึ่งเรากลับไปอีกครั้งครับไปบ้านย่าเขาสิ่งที่เจออินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนางกวักตัวเบ้อเริ่มเลยอยู่ในบ้านพี่น้องถ้าเป็นมุสลิมใหม่ก็อาจจะเข้าใจว่าน่าจะยังไม่รู้ว่าตั้งแบบนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ใหม่นานมากผมก็ไม่กล้าถามนะได้แต่มองเขาคงรู้ว่าผมมองเขาบอกคำเดียวบังตอนนี้กลับไปเป็นเหมือนเดิมหมดเลยเลิกเป็นแล้วอิสลามบอกทำไมอะโต๊ะเพราะอะไรถึงกลับครับพี่น้องอันนี้เคสตัดดี้ที่สำคัญมากๆโต๊ะบอกว่าสามีโต๊ะเสียสามีเสียแล้วเพื่อนบ้านเพื่อนญาติพี่น้องทั้งหมดไม่มีใครสนใจเราเลยทอดทิ้งเราทั้งหมดจนสุดท้ายด้วยกับอีหม่านที่อ่อนแออยู่แล้วประกอบกับแรงรถข้างเข้ามาพี่น้องทำให้โต๊ะหลานและครอบครัวเขาในบางส่วนกลับไปเป็นทิ้งหมดตัดหมดเลยพี่น้องนึกออกไหมว่าทำไมคนวาลับถึงแม้จะยังไม่ได้กล่าวชาดะห์แต่หลักการหนึ่งอิสลามบอกเอาซะกาตให้เขาได้เลยมุอัลลัฟเขาแค่สนใจอิสลามแต่ยังไม่ได้กล่าวชาดะห์ในการรับอิสลามเอาซะกาตให้เขาได้เลยพี่น้องทำไมอ่ะนี่คือการให้เขาเห็นว่าอิสลามเนี่ยใส่ใจคุณนะดูแลท่านนะเอาใจใส่เรานะพี่น้องสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าเงินทองเขาเป็นวาลับแล้วมาอยู่กับเราไม่มีอะไรเลยญาติพี่น้องทิ้งห่างอยู่ไกลกับพ่อแม่พี่น้องสำคัญที่สุดมุสลิมทุกคนห้ามทิ้งเขาโดยเด็ดขาดท่านต้องช่วยเหลือไม่ใช่แค่ปีหรือ2 ปีตลอดชีวิตท่านเพราะเขาคือแขกคนสำคัญที่สุดในชีวิตเราเพราะเขาคือแขกที่มีเกียรติที่สุดในชีวิตเราจงให้เกียรติเขาจงดูแลเขาและจงปกป้องเขาจงอย่าทำให้เขาเสียความรู้สึกโดยเด็ดขาดเราบางครั้งนะครับพี่น้องในความรู้สึกในบางอย่างโดยเฉพาะอาลีภรรยาเราและยิ่งเป็นคนต่างศาสนาด้วยพี่น้องต้องยิ่งประคองให้มากที่สุดและดูแลเขาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในบางอย่างท่านนบียังรักษาความรู้สึกของซอฮาบะห์ท่านเลยอย่างเช่นท่านอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุลูกชายของอับดุลลาห์บินอุบัยบินซะลุลพ่อมุนาฟิกตัวใหญ่เลยครับพี่น้องลูกเป็นซอฮาบะห์แต่การกระทำบางอย่างนบียังถนอมน้ำใจไม่ให้อับดุลลาห์รู้สึกเสียใจเลยจำได้ไหมครับวันที่อับดุลลาห์เสียชีวิตมุนาฟิกเสียชีวิตนะครับอับดุลลาห์มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกยารอซูลุลลอฮ์ฉันขอเสื้อท่านไปห่อศพพ่อฉันได้ไหมนบีให้ซึ่งความจริงแล้วนะครับพี่น้องชัดเจนแล้วว่ามุนาฟิกแต่นบีรักษาน้ำใจของคนที่อยู่ด้วยกันถ้าเกิดนบีบอกให้ไม่ได้พ่อท่านจะเป็นมุนาฟิกนะพี่น้องความรู้สึกของคนเป็นลูกดอกทันทีศรัทธานะศรัทธาอยู่แล้วพี่น้องวันนี้ไอ้สิ่งรักษาน้ำใจตรงนี้เราในฐานะต้องดูแลเขาพี่น้องจงรักษาน้ำใจให้มากๆโอ้เหนื่อยจังเลยอาจารย์เอาพี่น้องต่างศาสนามาเราต้องดูแลดับเบิลยิ่งกว่ามุสลิมเดิมใช่ไม่แน่จริงท่านอย่าแต่งกับคนต่างศาสนาแต่ถ้าท่านแต่งได้
ท่านดูแลได้ท่านคือสุดยอดของคนท่านคือสุดยอดและนี่คือการดาวะห์อีกหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปแล้วอินชาอัลลอฮ์พี่น้องดูแลกันนะครับและก็ฝากผมบอกแล้วว่ามันเนียนมันคุตบานิกาเลยนะฝากฝ่ายชายน้องชายผมด้วยอันนี้นะว่าอภัยกันให้มากๆแค่มุสลิมด้วยกันเนี่ยดูจากสภาพน่าจะยังไม่แต่งงานกันเกือบทั้งนั้นนะครับเหมาะนี่ก่อนแล้วที่หนึ่งแม่เข้าใจภาษามลายูไหมฮะชาวบ้านมาเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าใจมาเรื่อยๆเดี๋ยวเข้าใจนะครับบอกว่าเราเอาผมแล้วกันพี่น้องเดี๋ยวไปโดนคนนู้นคนนี้ผมแต่งงานกับแฟนจบรั้วนี่ด้วยกันเลยนะรั้วหมหาวิทยาลัยลูกศิษย์อาจารย์กริยาเลยแล้วผมเอาติกากับลูกศิษย์อาจารย์แล้วผมก็ลูกศิษย์อาจารย์ด้วยมุสลิมด้วยกันนะครับเรียนศาสนามาตลอดเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมีแม้ทำแบบไม่โดนใจผมไม่โดนใจเขาก็เยอะเขาไม่โดนใจผมก็มีนี่ขนาดรู้หลักการอิสลามทั้งคู่แล้ววันหนึ่งน้องคนหนึ่งเข้ามาในอิสลามใหม่ๆเปิดประตูบ้านเข้ามาเป็นไปได้พี่น้องมุมนี้นั่งไม่ได้แต่เขานั่งธรรมดาอยู่แล้วตรงนี้ต้องถอดรองเท้าเข้าเขาเดินเข้าตรงนี้เนี่ยก่อนเข้าต้องถอดเสื้อและแขวนไว้เขาใส่เข้าไปเลยธรรมดาหน้าที่อาดีคืออะไรพี่น้องฟัลยะฟูวะลยัสฟะวะลยัสฟะให้อภัยมากๆนึกเสมอว่าเขาใหม่อาจารย์10 ปีแล้วอาจารย์เป็นมุสลิมมา10 ปี100 ปีก็ต้องอภัยให้อภัยกันเยอะๆนะครับและก็ฝากน้องแพรวาซึ่งเป็นน้องใหม่แล้วก็เป็นภรรยาของอาดีด้วยเราเป็นมุสลิมใหม่พี่น้องเมื่อเข้ามาแล้วถ้ามีอะไรนะครับมีอะไรสงสัยหรือมีอะไรไม่สบายใจคนแรกที่ต้องปรึกษาจงปรึกษากับสามีของเราปรึกษาก่อนนะและสำคัญที่สุดเพื่อนๆที่เป็นมุสลิมหมายถึงสงสัยในเรื่องศาสนานะเพื่อนๆที่เป็นมุสลิมเพื่อนๆที่อยู่ในจามะห์รอบข้างอย่าทิ้งนะครับดูแลเขาให้ดีที่สุดและสิ่งที่จะทำให้คนต่างศาสนามีใจที่เชื่อมั่นกับอัลลอฮ์ตลอดไปนั่นคือความศรัทธามีเคสอีกแล้วเกิดขึ้นหลายเคสนะพี่น้องคนหนึ่งเข้ารับอิสลามนะเข้ารับอิสลามแล้วก็แกเข้ารับอิสลามเนี่ยแกได้แต่งงานกับคนดูไบนะสามีเป็นคนอาหรับแต่ภรรยาคนเมืองไทยคนไทยนะแต่รับอิสลามผู้หญิงดีมากพี่น้องรับอิสลามสามีบางทีนานๆมาครั้งแต่งตัวปิดเอารัดอย่างดีสุดท้ายแม่เข้ารับอิสลามเช่นกันเหลือพ่อคนเดียวไม่เข้ายังไม่เข้านะตอนนั้นคุณป้านี่รับอิสลามเพราะอะไรครับพี่น้องเห็นพฤติกรรมลูกสาวเปลี่ยนเลยพี่น้องจากเคยแต่งตัวอีกแบบพอมาเป็นมุสลิมปิดหมดเลยแต่ก่อนเคยใช้ชีวิตถ้าจะมีเที่ยวกลางคืนมีอะไรบ้างเวลาเป็นมุสลิมปั๊บเลิกหมดเลยคุณแม่สุดท้ายรับอิสลามเหลือพ่อคนเดียวคุณลุงไม่เข้าแต่ยังอยู่กับคุณป้านะครับคืนหนึ่งป้าบอกกับสามีว่าพี่ลองขอกับอัลลอฮ์ดูสิลองขอกับอัลลอฮ์ดูในสิ่งที่พี่อยากได้พี่น้องคุณลุงไม่ใช่มุสลิมยกมือขึ้นแล้วบอกอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ฉันอยากได้1 2 3 4บอกอัลลอฮ์เชื่อไหมครับอัลลอฮ์ให้จริงๆสุดท้ายเข้ารับอิสลามตามภรรยาทันทีไม่เข้าเปล่าผมเจอกับครอบครัวนี้นั่งรถตู้นะครับพี่น้องจากจังหวัดระยองมากัน3 พ่อแม่ลูกขึ้นมาฟังบยานกรุงเทพ
อีกนะฮะเขาบรรยายจบบนถึงรถตู้อ่ะพี่น้องแล้วบอกว่านี่ผมเนี่ยรีบมานะอาจารย์ต้องรีบกลับเพราะคุณยายแม่ผมอายุประมาณ80 ปีอยู่บ้านคนเดียวท่านก็รับอิสลามเช่นกันเหลือคนเดียวบอกไม่เป็นไรขออนุญาตไปฟังศาสนาไปพี่น้องสามลูกฟังเสร็จตีรถกลับเลยไม่ใช่แค่นั้นเดือนรอมฎอนที่ระยองแถวบ้านไม่มีมัสยิดละหมาดตะเราะเวห์ลำบากเพราะแกละหมาดไม่เป็นพี่น้องทิ้งบ้านที่ระยองมาเช่าบ้านในหมู่บ้านมุสลิมที่กรุงเทพ1 เดือนเต็มประดับตกแต่งภายในจัดระเบียบในบ้านใส่แอร์อะไรต่างๆอยู่บ้านเนียดอย่างเดียวต้องการละหมาดตะเราะเวห์เนียดแค่อยากละหมาดตะเราะเวห์เองยอมจ่ายเงินนะครับพี่น้องเอาหญ้าเอาอะไรมาอยู่ด้วยกันเลยบอกว่าทำไมเขาถึงรับอิสลามแล้วมั่นขนาดนั้นความเชื่อและศรัทธาหัวใจที่เชื่อมั่นในอัลลอฮ์ความเชื่อมั่นจะเกิดไม่ได้จนกว่าเราจะพยายามหามันวัลลดีนะจาฮดูฟีนะและบรรดาผู้ที่ดิ้นรนในทางของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะชี้ทางให้มีปัญหาอะไรนะครับและชีวิตคู่ยังไงก็ต้องทะเลาะยังไงต้องทะเลาะไม่ทะเลาะไม่ใช่ชีวิตคู่ทะเลาะมีสายหลายสเต็ปมองหน้าก็นั่นก็ไม่พอใจแล้วนะถึงไประดับรุนแรงแต่ยังไงเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วอย่าปรับตัวเข้าหากันนะเพราะมันแก้ไม่ได้บางคนหวานเนี่ยพี่น้องแต่งงานใหม่ๆมีปัญหาอะไรเราปรับตัวเข้าหากันนะเด็กนะคนละครึ่งนะมันปรับยังไงคนละครึ่งพี่ชอบสีขาวผมชอบสีแดงปรับยังไงฮะบอกปรับไม่ได้อันนี้ชอบกินอย่างนั้นผมชอบกินอย่างนี้ผมกินอาหารใต้ปัสสตออันนี้ชอบน้ำพริกอ่องอย่างเงี้ยปรับยังไงอะครับบอกปรับเข้าหากันนะปรับไม่จบและยังไงตกลงเลยนะแต่งงานแรกๆอินชาอัลลอฮ์นะครับเนี่ยมีปัญหาอะไรเราทั้งคู่ปรับสู่อัลลอฮ์ปรับเข้าหาอิสลามยังไงก็จบสามีงอนภรรยาจะตายภรรยางอนสามีจะตายเอารู้ลิมิตเกินไม่เกิน3แล้วคนที่ดีที่สุดคือให้สลามก่อนพี่น้องผู้ชายบางทีศักดิ์ศรีมันเยอะเอาว่าเพื่ออัลลอฮ์จะครบ3 วันไม่ได้แล้วเดี๋ยวเกินลิมิตขอโทษนะเด็กนะอัลฮัมดุลิลละห์เลยพี่น้องผิดถูกว่ากันอีกเรื่องรู้แต่ว่าเราเข้าหาก่อนให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมก่อนเราคือสุดยอดอภัยกันเยอะๆชีวิตคู่มีปัญหาแน่นอนแต่ทุกปัญหาจะจบได้ด้วยอิสลามเชื่อนะครับอินชาอัลลอฮ์ทุเรียนมีหนามใช่ไหมนะแต่แปลกไหมเราก็พยายามแหวกจะกินเนื้อทุเรียนเจ็บมือนะกว่าจะเคาะกว่าจะตีกว่าจะแหวกมันเนี่ยกว่าจะดึงมันออกยากมากทำไมเราอดทนได้เพราะเรารู้มันอร่อยยังไงคนยังไม่แต่งงานเวลาได้ยินไอ้นี่มีปัญหาชีวิตคู่ไอ้นี่ปัญหาชีวิตคู่อย่าท้อนะครับนั่นคือเนื้อหมอนทองที่อยู่ข้างในนั่นคือเนื้อหมอนทองนะพี่น้องอย่าท้อนะในความลำบากของเขาแค่ไม่เล่าความสุขให้เราไปเพียงนั้นเองอินชาอัลลอฮ์อภัยเยอะๆดูแลกันมากๆต่างศาสนาผมสรุปตรงนี้นะครับรักกันได้แต่ให้มีอิสลามเป็นพื้นฐานนะครับรักกันเพื่ออัลลอฮ์ถ้าวันหนึ่งจะโกรธก็ขอให้โกรธเขาเพื่ออัลลอฮ์ทำไมถึงโกรธนะครับเขาไม่ละหมาดเราโกรธพฤติกรรมเลยนะบางไม่ไปมัสยิดโกรธเลยโกรธได้เลยพี่น้องไอ้แบบนี้น่าโกรธเลยบางไม่ไปสุราภรรยางอนเลยนะเพราะเขาทรยศอัลลอฮ์แล้วเขาทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำพี่น้องและสุดท้ายชีวิตคู่จะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับจะเป็นต่างศาสนิกมารับอิสลามหรือจะเป็นมุสลิมเดิมสำคัญที่สุดขอให้ตัวสามีนะครับพี่น้องยืนหลักเอาไว้ให้มั่นอภัยให้มากๆปากให้หนักที่สุดนะปากให้หนักที่สุดนะขอโทษให้เป็นและท่านจะเป็นสามีที่ดีที่สุดขอโทษภรรยาให้เป็นอภัยให้เป็นยิ้มให้เก่งมุกให้เยอะอย่าลืมนะว่าคนเดียวในโลกที่เราทำได้ทุกอย่างและไม่ฮารอมคารมที่สะสมมาทั้งหมดตั้งแต่มัธยมต้นใช้ได้ครับนะมุกมิวสิกวิดีโอที่ท่านจำมาทั้งหมดในตอนนั้นใช้ได้ตอนนี้เลยเราดูมิวสิกใช่ไหมพระเอกมันยืนนางเอกยืนพี่น้องเอาเสื้อไปคลุมใช้ได้ตอนนี้ใช้ได้เลยนะแต่มุสลิมเราแปลก
เวลาของฮารอมเราขยันเวลาของฮาลาลเราไม่ทำแปลกมากๆสมมุตินะบางที่ผู้หญิงผู้ชายเขาเรียนแยกกันเราก็ชอบสมมุติว่าชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเดี๋ยวสมมติชื่อผมก็กลัวจะไปโดนชื่อแล้วผมก็ต้องกลับไปเคลียร์กันบอกทำไมแม่แต่ชื่อคนนี้ไผ่จังและชื่อที่เบาปากผมที่สุดคือน้องมาเพราะมันติดอยู่ที่ปากมาเนี่ยจะบอกนี่ก็ของจริงกันไปนะบอกว่าสมมติชื่อมาเนี่ยนะเราแอบชอบมากเลยเนี่ยจำความทรงจำในอดีตไกลๆได้มากก่อนเราจะรู้จักอิสลามเป็นมุสลิมแล้วแหละแต่ไม่ค่อยรู้จักอิสลามเท่าไหร่เราเคยเอาของไปตั้งในตะกร้ารถนี่สมมตินะเราไม่ทำหรอกเบอร์อะไร940ยะลาเวฟแดงพอจะไปเจอก็ฮารอมใช่ไหมแกก็เลยคิดว่าตั้งแบบนี้ไม่เป็นไรนะเขาเรียกว่าอยากแหกโค้งนะฮะแต่ก็แตะเบรกอยู่จะไม่ได้หมั่นอยู่บ้างนะครับไปตั้งไปน้องถามเรานะว่าเวลาตั้งวินาทีแรกในตะกร้าเนี่ยพวกเราไม่ทำหรอกเราไม่ทำตั้งในตะกร้ารถแล้วกลับมาเนี่ยใจเป็นไงฮะเราไม่รู้หรอกว่าเราไม่ทำผมบอกให้แล้วกันนะสมมติว่ามีคนทำเนี่ยใจมันตุ้มต่อมเลยนะจะได้พอได้ปั๊บคืนนั้นอยู่หอจะซากันล้อคอยรันแค่บอกว่าจะซากันล้อคอยรันไอ้หนุ่มใจเป็นไงฮะอาจารย์ตอบแทนเลยเนี่ยมันหมดทุกอย่างเลยมันเหมือนโดนน้ำกรดจุกกอน้ำส้มอะไรสักอย่างมันหายหมดเลยตื่นเต้นมากยังไม่เท่าไหร่พรุ่งนี้ท่านลงไปที่รถท่านเจอของในตะกร้าท่านโอ้โหพี่น้องแทบจะหมดกำลังใจจะเข้าเรียนอุซูลุลฟิกตอนบ่ายเลยนะหมดทุกอย่างแต่เราไม่เจอแล้วไม่เอาแล้วสุดท้ายแค่นี้ยังตื่นเต้นแปลกนะเวลาแต่งงานไปแล้วไม่ทำบ้างแบบนี้แปลกไหมนะทำไมเวลาเราแต่งเราไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่แอบเซอร์ไพรส์ภรรยาไม่แอบอะไรบ้างลองนะอินชาอัลลอฮ์ชีวิตคู่นะหวานได้ตลอดและสักวันนะครับพี่น้องและการดาว่าที่ยิ่งใหญ่กับคนที่ไม่ใช่มุสลิมไม่ต้องไปบอกเขาแล้วว่าของเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้สำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวท่านอยู่ที่มารยาทเราเดินให้ดีแต่ครับของหอมยังไงคนก็ดมของเหม็นแพ็คห่ออย่างดีสุดท้ายเขาเปิดเขาก็โยนทิ้งไก่ทอดหาดใหญ่ร้านไม่ต้องสวยนะครับแต่ไอชอบผมขายอยู่หน้าคูเต่าในเข็นรถเก่าดังแต่คนเดินผ่านพี่น้องหันมาหาทุกรายเลยเพราะกลิ่นมันหอมของหอมนะใครก็อยากเข้าใกล้ไม่จำเป็นต้องยื่นให้เขาหรอกครับอิสลามคือของหอมแล้วอยู่ที่เราใช้หรือยังแค่นั้นเองนะก็ฝากเอาไว้นะครับทำได้อีกประมาณ10 นาทีมีอะไรจะถามไหมครับดีไหมหรือน้องๆมุสลิมจะเขียนไหมครับแล้วมุสลิมินคุณแม่มีอะไรจะถามไหมครับแล้วมีคุณน้าด้วยนะครับทำไปแล้วหรือใช้ไมค์ก็ได้นะครับทำไปแล้วนะมีอะไรถามไหมครับใช่ครับคือถ้าดีดูแลไม่ดีนะคุณแม่ฟ้องอาจารย์ได้เลยนะจริงๆนะบอกผมก็ได้นะแต่ผมเนี่ยบางทียังไม่ได้อยู่กับน้องฮัดดี้เขาอาจารย์บางทีอาจารย์อยู่มหาลัยนี้ฮัดดี้มาฟ้องเลยนะทำให้ภรรยาเสียใจอะไรบอกเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกเราจะคอยจัดการให้ชาลอนะครับจัดการเลยเพราะว่าถือว่าเป็นแขกเวทีเราต้องดูแลนะเราต้องดูแลนะต้องประคบประหงมยิ่งกว่านายกเทศมนตรีต้องประคบประหงมนะโดยเฉพาะมุสลิมนะต้องดูแลให้ดีนะจะทิ้งเขาให้อยู่ลำพังนะครับไม่ใช่บอกว่าไม่เป็นไรเขาแต่งงานแล้วเราไม่ต้องยุ่งได้ในบางเรื่องแต่ถ้าเรื่องครอบครัวเราไม่ต้องยุ่งใน
งสือส่งยื่นแล้วก็เรียนอยู่นั่งพูดมุซาการะพูดคุยอันนี้ยุ่งได้พี่น้องส่วนเรื่องในบ้านเขาทำไม่ต้องยุ่งนะถ้าเรื่องหัวจิตหัวใจความเป็นเพื่อนยุ่งแต่ครับอินชาอัลลอฮ์นี่คือความอบอุ่นในหัวใจที่ดีงามมากๆและนี่เก่งมากนะครับผมขอแสดงความดีใจด้วยกับคุณแม่เพราะว่าอันนี้เนี่ยผมรู้จักระดับหนึ่งสนิทระดับหนึ่งนะคือตอนไปลันตาผมรู้จักความอร่อยของไอติมมะพร้าวพวกนี้ถูกต้องครับถูกต้องมากแล้วก็เป็นเด็กทำงานศาสนาช่วยเหลืองานนะครับคุณแม่ได้สิ่งที่ดีไปแล้วขอให้ดูแลเขาด้วยแล้วกันนะครับดูแลเขาเนี่ยเป็นเพราะเราเป็นลูกแล้วนะครับเป็นลูกเป็นอะไรกันแล้วนะฉะนั้นก็นี่แหละครับครอบครัวและอีกอย่างหนึ่งนะคนต่างศาสนาเวลาเข้าอิสลามอย่าให้ที่บ้านรู้สึกว่าเขาเสียลูกเขาไปสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาเขาเสียลูกเขาไปเขาเลยเกลียดอิสลามโดยที่เขาไม่รู้เลยทำไมอะครับคนในเข้ารับอิสลามแล้วตัดจากบ้านเลยคือไปแล้วแบบแสดงรังเกียจนะแบบไอ้นู่นไม่เยอะเขาเล่นเยอะผู้หญิงบางคนผู้ชายบางคนก็อิสลามกลับไปบ้านแล้วก็เยอะเกินไปนะจนที่บ้านรู้สึกว่าเขารังเกียจแม่หรือเปล่าเขารังเกียจพ่อไหมเหมือนเดิมทุกอย่างต่างแค่เราต้องละหมาดแค่นั้นเองกับวิถีชีวิตบางอย่างแค่นั้นเองลูกคือลูกปฏิบัติดีกับเขานะครับดีทุกอย่างและอย่าให้คุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าอิสลามขโมยลูกของเขาไปนะครับให้เขารู้สึกว่าอิสลามเนี่ยไม่ได้ไปไหนและไม่ได้เอาลูกไปไหนเลยลูกยังเป็นลูกแต่ว่ากลายเป็นลูกอีกคนหนึ่งให้กับคุณแม่แค่นั้นเองในพฤติกรรมถามคุณแม่นะระหว่างรอคำถามเวลาเห็นน้องไพรวาใส่ผ้าคลุมรู้สึกยังไงครั้งแรกใช่ไหมครับแต่ตอนนี้แม่ก็อยากใส่ด้วยเหมือนกัน ทำเลยแล้ว ดูมันปลอดภัยดีอะไรอย่างนี้ มีใครสอนหรือเปล่าครับแม่คำพูดนี้ ไม่ค่ะ ว่าดูปลอดภัย เพราะว่าใส่ตอนเขางานก็ใส่ไปรอบหนึ่งทั้งบ้านแต่งกันหมดเลยคุณยาย ไม่ใช่หรอก ป้า แต่งหมดเลยนะครับ ใช่ ความรู้สึกปลอดภัยเนี่ยเกิดขึ้นเองใช่ไหมครับ เป็นเอง พี่น้องเห็นหรือยังครับคำสัญญาที่อัลลอฮ์บอกความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะปกป้องพี่น้องคนที่อยู่ในทางของอัลลอฮ์ไม่ใช่คุณแม่คนเดียวนะครับคนไม่ใช่มุสลิมผู้หญิงบางคนก็ถามว่าหนูแต่งแบบนี้ได้ไหมครับอยากแต่งแบบนี้บ้างได้ไหมพี่น้องผู้หญิงใส่กระโปรงสั้นเชื่อเถอะครับเขามันไม่ได้มาจากหัวใจที่เขาอยากแต่งแบบนี้หรอกถ้าเรามาจากความรู้สึกและภูมิใจในการแต่งแบบนี้จริงๆนะเราจะไม่มานั่งดึงกระโปรงเวลานั่งหรอกครับพี่น้องเราต้องภูมิใจในการแต่งใช่ไหมเราต้องรู้สึกสบายใจแต่ความรู้สึกตามมาเรากลัวหลายอย่างเลยกลัวโดนข่มขืนบ้างกลัวโดนลวนลามบ้างกลัวสายตามันแทะโลมบ้างกลัวสารพัดกลัวพอแต่งแบบนี้จบเลยครับความกลัวถูกหมดออกและอัลลอฮ์ก็จะปกป้องนะอัลลอฮ์ปกป้องนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ขอให้คุณแม่ได้กับคุณน้าด้วยนะฮะค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งรีบตัดสินนะลองไปเรื่อยๆแต่สักวันหนึ่งผมเชื่อนะครับอินชาอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะต้องฮิดายะห์นำทางแน่นอนอินชาอัลลอฮ์นะครับขอพระองค์ช่วยเหลือนะครับมีอะไรบอกกันได้เลยนะบอกกับเพื่อนบอกกับผมบอกอะไรก็ได้นะที่ช่วยเหลือกันได้เต็มที่นะครับอินชาอัลลอฮ์เอาแล้วนะมีคำถามไหมครับ มีคำถามจากไลฟ์สดครับ ครับครับครับ ถามว่าอาจารย์เราโกรธสามีที่ออกไปกินเหล้าเราแสดงสีหน้าให้เขาเห็นเราบาปไหมคะ โอ้โหผู้หญิงคนนี้ใจเย็นมากแสดงแค่สีหน้าแสดงแค่สีหน้าสามีเมากับมาแล้วนะมีแค่สีหน้าที่บอกว่าไม่พอใจผู้หญิงคนนี้ใจเย็นมากๆใจเย็นมากๆนะไม่สีหน้าของเราที่ไม่พอใจเราไม่พอใจพฤติกรรมแบบนี้ไม่มีปัญหาเราไม่พอใจอยู่แล้วพฤติกรรมแบบนี้แต่ใจเย็นมากใจเย็นจนน่าเป็นห่วงนะเพราะคนแบบนี้ไม่สมควรแสดงแค่สีหน้าสมควรแสดงฝีปากด้วยไม่ใช่ด่านะต้องตักเตือนแล้วนะครับตลอดจนถ้าสามียังเป็นอย่างนี้เรื่องมันต้องถึงผู้ใหญ่แล้วเพราะไอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ
กินเหล้าอะไรนี่คือชีวิตที่อันตรายมากพออาที่พูดกินเหล้าเนี่ยนะมีเคสหนึ่งนะคุณแม่เคสอีกแล้วเวลามันได้ไปทั่วๆเนี่ยมันเจอเคสหลายเคสมีคนสุพรรณคนสุพรรณนะสุพรรณเลยบางคนนี้นะครับไม่ใช่มุสลิมและก็ไม่ใช่ธรรมดาเกลียดอิสลามเลยเกลียดเลยบอกแกตอนนั้นแกเป็นทหารแกก็แกล้งเพื่อนที่เป็นมุสลิมนะเอาหมูยัดปากเลยเกลียดมากสุดท้ายเกลียดพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ช่วงสึนามิภูเก็ตจำได้ไหมแกเป็นทหารปรากฏว่าทางกองทัพเกณฑ์เขาเรียกทหารเพื่อมาช่วยสร้างบ้านฟื้นเมืองภูเก็ตตอนนั้นแกบอกว่าขึ้นเครื่องไปจะไปที่อื่นขึ้นผิดนะไปลงภูเก็ตลงระนองจากนั้นสุดท้ายไปเจอผู้หญิงมุสลิมก็เลยแต่งงานแต่แต่งงานตอนแรกเนี่ยใจยังไม่ทันยังโทรบอกที่บ้านว่าเดี๋ยวจะกลับไปบวชให้เขาไม่รู้นะเดี๋ยวจะกลับไปบวชให้แม่ไม่สนใจอิสลามเลยจนวันหนึ่งแกบอกว่าแกไปช่วยคนแก่ในหมู่บ้านแบกไม้นะแกบอกตอนกำลังแบกไม้อยู่เนี่ยป้าแก่คนแก่นี่บอกว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะไปขึ้นทางทิศตะวันตกในวันนี้พี่น้องไอ้บางนี่แบกไม้อยู่ตกใจเลยดวงอาทิตย์จะไปขึ้นทิศตะวันตกได้ยังไงป้าแก่นี่บอกลองดูหลักการอิสลามกลับมาพี่น้องเปิดอัลกุรอานแปลภาษาไทยเปิดหนังสือเกี่ยวกับอิสลามอ่านอะไรวะชุดนิดเดียวคำว่าดวงอาทิตย์ขึ้นทิศตะวันตกเปิดกลับไปดูหนังสือปิดหนังสือเท่านั้นแหละครับพี่น้องกลับสุพรรณทันทีกลับสุพรรณบอกผมอยู่ระนองไม่ได้แล้วจ้ะผมต้องกลับสุพรรณกลับไปทำไมครับผมรีบไปบอกพ่อกับแม่ให้กลับมาเป็นอิสลามเถอะพ่อบอกกับย่าบอกกับน้องอยากจะให้มารับรู้อิสลามเหมือนผมแต่ผมพูดไม่เป็นนะจ๊ะสุดท้ายไม่รู้ทำไงเรียกพ่อแม่เรียกน้องเรียกญาติขึ้นมาอยู่ระนองหมดเลยมาแบบไม่ใช่มุสลิมปลูกบ้านให้อยู่พี่น้องพ่อก็ยังไม่ใช่มุสลิมอยู่แบบนั้นนะสุดท้ายเข้ารับอิสลามผมก็ถามว่าเหตุผลที่พ่อเข้ารับอิสลามเพราะอะไรเขาบอกว่าอาจารย์ครับพ่อผมอยู่สุพรรณเช้าเมาเย็นเมาค่ำเมานะบ้านกุญแจพี่น้องของหายรถหายบ้างดึกเมาเช้าเมาพี่ไทยเราเมาหมดเลยเมาอย่างเดียวเลยพอคุณพ่อมาอยู่หมู่บ้านมุสลิม3 ทุ่มปิดบ้านหมดเลยครับพี่น้องเข้านอนหมดเลยไม่เมาแล้วเวลาฉลองเวลามีความสุขกินอ่ะบอกนั่งกินน้ำชากันเห็นชีวิตที่ไม่เหมือนกันในที่เขาอยู่นะกินเหล้าเมาเวลาน้ำเลยของต้องระวังตลอดพอมาอยู่มุมนี้ไม่มีใครกินเหล้าเสียบอะไรนะกุญแจไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์พรุ่งนี้ลงมาก็อยู่เหมือนเดิมบอกอัชฮะดุอัลลอฮฺอิลลัลลอฮฺเข้ารับอิสลามสุดท้ายเมื่อเข้ารับอิสลามคุณแม่ก็เข้ารับอิสลามคุณยายก็เข้ารับอิสลามน้องสาวก็รับน้องก็รับอิสลามมาอยู่พี่น้องเป็นมุสลิมบอกว่าเหตุอะไรครับไม่มีใครไปสอนไม่ต้องไปสอนด้วยอยู่ที่สภาพแวดล้อมสำคัญมากๆฉะนั้นสภาพแวดล้อมทางคนต่างศาสนาดีที่สุดตอนนี้ครอบครัวสามีนะครับฝากอดีตกำลังใจและเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจนะเดินหน้าต่อไปท่านคือสุดยอดของวีรบุรุษผู้ชายถ้าไอ้หนุ่มอดีตไม่แข็งแรงพอเขานิก้ากับน้องแพรวาไม่ได้ครับมาผมพูดตรงๆนะคุณแม่นะจริงๆผมคลิปยังอยู่ใช่ไหมครับผมรู้จักเคยได้ยินข่าวน้องแพรวาเนี่ยนะก่อนอดีตจะโทรหาผมอีกนะอันนี้ไม่ได้ใครบอกที่ไหนนะแต่บอกไปแล้วแหละเมื่อกี้รู้จักแล้วอาจารย์รู้จักแล้วนะแล้วขอโทษนะครับมุสลิมที่ไม่ใช่ฮัดดี้นะเนี่ยผมยังไม่รู้ว่าฮัดดี้เลยนะเชื่อไหมครับมีคนอยากจะสู่ขอนิก้ากับน้องด้วยซ้ำ
คุณแม่เชื่อผมไหมฮะอย่าเชื่อง่ายๆอย่าเชื่อผมง่ายๆผมอาจจะโกหกก็ได้นะครับ เชื่อเถอะครับไม่ใช่ฮาดีคนเดียวที่อยากจะนิกากับน้องคนนี้แต่อัลลอฮ์เลือกฮาดีให้กับน้องคนนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเด็กหนุ่มคนอื่นๆยังไม่มีศักยภาพพอที่จะดูแลน้องเขาแต่อัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์เลือกอับดุลฮาดีให้ดูแลน้องคนนี้ฉะนั้นหวังว่าคุณแม่จะไม่ผิดหวังในลูกเขยคนนี้นะแล้วก็ตัวน้องแพรวาเองจะไม่ผิดหวังที่ได้สามีคนนี้และฮาดีเองก็จะไม่ผิดหวังที่ได้ภรรยาคนนี้และทั้งคู่จะไม่ผิดหวังเพราะลูกหลานของท่านจะต้องซอลิฮะตลอดไปอินชาอัลลอฮ์นะครับเป็นคนดีกันตลอดนะท่านคือเทสตัวอย่างและเป็นกำลังใจให้กับคนหนุ่มอีกหลายคนที่ยังไม่แต่งงานถ้าอยากจะแต่งกับคนไม่ใช่มุสลิมเป็นมอลับและเข้ารับอิสลามอย่าเพิ่งรีบถามฮาดีก่อนว่าเป็นยังไงบ้างแล้วค่อยตัดสินใจสิขอรับอินชาอัลลอฮ์นะครับขอบคุณมากๆมีคำถามหมดแล้วมีไหมครับ มีอาจารย์มีครับ ทำไปเลยละ เป็น ผมดีใจมีคำถาม จากเพจอาจารย์นะครับโอ้คนดูเยอะมากถามเข้ามาเยอะเลยครับคำถามนะครับมีว่าอยากถามอาจารย์ว่ามุสลิมไปงานศพคนพุทธไปถ่ายรูปกับโลงศพได้ไหมครับ ถ่ายรูปกับโลงศพเลยนะคืออย่างนี้พี่น้องไอ้งานศพเนี่ยมันเอาไปนะไปคือบางทีเนี่ยน้องแพรวาเข้ารับอิสลามเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เคสเนี่ยญาติเสียชีวิตคือแน่นอนเราต้องกลับไปอยู่แล้วไม่ใช่อยู่ๆไม่เอาเลยไม่ไปนั้นไม่ได้นะเราต้องไปแสดงความเสียใจอย่างเดียวที่เราร่วมไม่ได้พิธีกรรมแค่นั้นเองอันไหนที่เป็นพิธีกรรมเราร่วมไม่ได้นะครับส่วนจะไปคือไอ้ถ่ายรูปเซลฟี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพิธีกรรมของเขาไหมหรือว่าจะไปถ่ายเป็นที่ระลึกมันก็อะไรอยู่นะฮะอันไหนที่ไม่ใช่พิธีกรรมอันนั้นไม่มีปัญหาแต่ไหนที่เป็นพิธีกรรมศาสนาอันนั้นเราต้องขอโทษแค่นั้นเองบอกขอมาอันนี้เราร่วมไม่ได้บอกเขาบอกอาจารย์เรารวมเงินไปให้เขาได้ไหมบอกไม่ใช่ได้ไหมต้องรวมด้วยรวมไปช่วยเหลือครอบครัวเขาไม่ได้ไปช่วยชาปนกิจนะบอกว่าอิสลามไม่มีน้ำใจบอกเรารวมมาได้30,000เนี่ยเราไปให้ครอบครัวที่เขาเสียชีวิตเอาไว้ใช้จ่ายนะครับส่วนเรื่องค่าเขาเรียกอะไรนะให้กับงานศพให้กับอะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะภาษาพระนะพระอะไรต่างๆอันนี้เขาจัดการกันเองมุสลิมเรายุ่งไม่ได้แค่นั้นเองนะต้องไปแสดงความเสียใจไม่ใช่ไปได้ไหมต้องไปถ้าเป็นญาติด้วยนะสมควรอย่างยิ่งเลยนะครับสมควรอย่างยิ่งอย่าแสดงความรังเกียจออกมาโดยที่มันจะเป็นอุปสรรคให้เขาแอนตี้อิสลามโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเลยบอกว่าคนเราแต่งงานกับคนต่างศาสนาเราต้องมีจิตวิทยาดับเบิลเลยเรียนอาจารย์สักริยานะจิตวิทยาเพราะมันต้องใช้จิตวิทยาสูงมากคำพูดบางอย่างนี่จะไปคุยบางคนบอกผมไปบรรยายให้พ่อแม่ฟังพ่อตาแม่ยายที่ไม่ใช่มุสลิมไปถึงใส่เลยพี่น้องฟินนาเรียบร้อยเลยพอฟินนานี่เหงื่อแตกเลยพี่น้องสุดท้ายไม่ใช่พูดไม่ได้แต่บางอย่างเลขคูณอย่าเพิ่งเรียนถ้ายังนับ1 ถึง 10ไม่ได้นะฮะอย่าเพิ่งป้อนซุปหางบัวเราค่อยๆป้อนซีรีแลกก่อนนะและยังไงอันนี้แหละครับต้องฉลาดจริงๆคนแต่งงานกับคนต่างศาสนาดีอย่างเดียวไม่พอต้องฉลาดด้วยอินชาอัลลอฮ์นะครับต้องเก่งมากๆนะก็อิสาก็ลองมีอีกก็ดีอันนั้นเลยนะครับยังไงผมน้องๆมุสลิมมีไหมครับมีไหมฮะไม่มีนะครับไม่มีนะทำโดยแรกก็ท้ายสุดนี้นะครับขอบคุณคุณแม่กับคุณน้าของน้องแพรวาอีกครั้งนะครับแล้วก็พวกเราทั้งหมดนะครับผมพูดแทนน้องๆเลยนะครับว่าถือว่าเป็นลูกเป็นหลานอีกคนหนึ่งแล้วกันเวลามาที่นี่มาบ่อยๆนะครับแล้วก็มีอะไรที่เราจะช่วยกันได้บอกกับชุดนี้ได้เลยนะบอกกับพี่น้องบอกใครก็ได้นะยินดีช่วยหมดนะครับอินชาอัลลอฮ์แล้วก็ฝากอดีตนะครับว่ารักกันเยอะๆดูแลกันนานๆอย่าให้เก่าในความรักวิธีให้รักไม่เก่าผมตอบไม่ได้เดี๋ยวผมให้อาจารย์สักริยาตอบ
นะอาจารย์ก็จะมีอะไรมาบอกนะ วิธีดูแลรักไม่ให้เก่ามันมีวิธีนะ ผมยังไม่ชำนาญพอกำลังอยู่ในเขาเรียกเทิร์นโปรอยู่นะกำลังเรียนอยู่นะฉะนั้นฝากน้องๆนะครับ แล้วก็ที่ยังไม่แต่งงานด้วย ขอให้ได้คนดีที่สุดในชีวิตอินชาอัลลอฮ์ทุกคนเลยนะครับและขอให้เราได้เจอกันใหม่ขอให้คุณแม่ได้ศึกษาเรื่องราวของอิสลามต่อไปเรื่อยๆนะครับศึกษากุมารอคอยรอนขอบคุณมากๆและเจอกันใหม่นะครับในสนามงานดาวะและขอให้เราได้เจอในสวรรค์จนฟิดเดากันทุกคนอามีนขอบคุณครับบิดาตะฟิบะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอบคุณครับ ครับเดซากัลลอฮ์ไครอนนะครับอาจารย์บับลีบุรเราะห์มานนะครับก็อาจารย์กริยานะครับจะมอบของที่ระลึกให้กับอาจารย์บับลีบุรเราะห์มานนะครับ ครับอันนี้คุณยาย คุณยายคุณยายมีการ อ๋อเหรอ ที่คุณพ่อ ไม่ตามทำใช่ไหมครับผมยังเก็บเสื้ออยู่เลยนะเสื้อบาติกคนนึงเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับครับ ครับก็กันรออีกครั้งหนึงนะครับอาจารย์มานะครับที่มาบรรยายหัวข้อรักต่างศาสนาก็เชื่อว่าทุกคนก็จะได้คำตอบที่ยังสงสัยอยู่นะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็ให้ข้อ